ลืมตัวยังไงวะเอาแล้วแต่แนนเลยถ่ายแล้วสวัสดีค่ะฮัลโหลเทส1 2 3สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิดตัวน้องใหม่นะคะลำโพงบลูทูธนะคะของแบรนด์ MDA นะคะลูกค้าค่ะรุ่นนี้นะคะชื่อว่า J80 นะคะกับ J80A นะคะลูกค้ากำลังขับ150 วัตต์นะคะลูกค้าราคา 2,499 บาทนะคะ